Hello everyone สวัสดีครับ Welcome to Managerial Accounting video Today we are going to talk about differential analysis the key to decision making Before we start this chapter contains a lot of previous knowledge especially cost concepts CVP analysis variable costing and absorption costing also some knowledge from cost accounting like joy by products. Alright, so this chapter, I think it doesn't have any new topics because it looks like integration or application of your old knowledge. Okay, but today we will have a lot of case to look that if we have these two alternative decisions, which way should we choose? Alright, but before we go to those cases, can you remember that there are a lot of classifications in cost and one of them is relevant or irrelevant? Can you remember that? Yeah, relevant cost is the cost that is related, yeah, related in your decision making, right? In your decision making, we usually have two ways, or we can have more than three, four, like, but normally two ways that we should choose A or B. All right. And for example, that I will produce or not. If I now not produce, if I change to produce, I need to have like variable cost. Yeah, variable cost like DM, DL, variable overhead, sales commission like that นะครับ but if I don't produce I can avoid it so variable costs should be considered as avoidable costs avoidable costs means that if you choose another ways you can avoid it all right but what about fixed costs yeah so from variable costs you should know that all variable costs are avoidable costs. Yeah, because variable cost depends on your level of activities. Yeah, like units, time, or anything else. But the problem is about fixed costs. Yeah, because some fixed costs may be avoidable or some are unavoidable. Yeah. For example, fixed costs like advertising direct if I say that I am considering division A. And for example, advertising for division A which are not allocated is usually avoidable cost. Yeah, right? Or what else? Supervisor salaries. Yeah. Or line manager of division A. Line manager salary. All these three guys are some example of avoidable fixed costs. Yeah. But what about unavoidable fixed costs?
These three guys are some example of avoidable. What about unavoidable? For example, depreciation, but remember, depreciation is unavoidable if you use straight line method and you don't use unit method. Yeah, in calculate calculating of depreciation. All right, or general factory salary. For example, if you have division A, B, C, and you say that, I will pay general factory salary for total like 100, and then you have your allocation base, for example, 20, 30, 50. If we cancel A, B and C will get more, yeah, right? More than 30, more than 50, and total will be stay the same, 100. So it is unavoidable. What else? CEO salary is also unavoidable. Yeah, we must pay salary for CEO, right?นะครับ These are only some examples, but you should read the context of your problem in the exam room. Yeah, that this guy are avoidable or unavoidable นะครับ so for my question, if we need to have decision making that we will produce or not, for avoidable is relevant or irrelevant cost. Yeah, we think avoidable is some cost that if you choose another way you can avoid it. So it is relevant or not? Yeah, it should be relevant, right? Avoidable cost is relevant cost. What about unavoidable? Unavoidable will remain constant. Yeah, whether you choose A or B, unavoidable is still the same. So unavoidable cost should be irrelevant cost. Yeah, not related in your decision making, and you don't need to waste your time to consider about unavoidable cost. All right. So now let's look at our case to have more understanding, and you will see that how can we apply our old knowledge and these concepts. Okay, so just get the concept. We don't need to memorize anything much, right? Just get the concept. So for case number one, add or drop. If we have more than one divisions in our company or our firm, and yeah, for this example, this is what contribution income statement for I give division A นะครับ For example, our company has division A, B, and C, and when you look at NOI, NOI stands for net operating income of division A, and you see that oh no, our NOI is what, minus 400, right? And you think that should we drop this division or not? If you have never learned managerial accounting, you will think that yeah, if we drop this division, our profit will increase, right? Our net operating income of total company will increase 400. And so you can close this video and go sleeping or eating or watching movie or anything else นะครับ
No, right? Because our net NOI will increase 400 if we drop division A in the case that all of our costs are avoidable, right? We have already talked that our VC stands for variable cost. Variable cost is avoidable cost, right? So if we drop this division, I like อาจารย์ KK approach, yeah, because my approach is similar to อาจารย์ KK นะครับ in decision making that, for example, we are now doing division A and we consider that should we drop division A or not, or other case we will look at net benefit. So we have cost and benefit. So from this case, if we drop division A, what is our cost? Sales is disappear, right? 300. So our sales disappear 300. What else? No. Yeah. What about our benefit? VC is disappear. Same, right? And fixed cost also disappear. So what? 500. Our net benefit is benefit minus cost 200 plus 500 minus 300. We will get net benefit plus 400. But this is the case that you have never learned managerial accounting, because yeah, I have talked that our what all of our costs are not avoidable costs, right? So for this example, I I will give that we have in fixed cost we have avoidable cost for 100. Yeah, because all variable cost is avoidable cost, right? But some fixed costs may be avoided or unavoidable. I will give you that our fixed cost has 100 that is avoidable. Okay, so our cost we lose our sales for 300, right? But we get benefit from saving variable cost 200, right? And saving avoidable fixed cost, yeah, for 100. So yeah, our net benefit is 0, right? So we cannot consider in this. I think drop or not drop is not relevant, or I should change my number. If I change avoid to 50, you see that our net benefit is what? 200 plus 50 minus 300. So our net benefit is minus 50.
So should we drop this division? No, right? Because if we drop this division, our NOI will decrease for 50. So yeah, our NOI will decrease for 50. How to do this? How to solve this case faster? Can I combine these two guys to be CM? Can I do that? Yeah, because we can look at CM for faster, right? Our cost will be losing CM 100. So in this case, using CM is faster. Yeah, all right. Do you get the concept? นะครับ This is case number one. What about case number two? Case number two is make or buy. Assume that we are now making, and we consider that should we change from making to buying or not. So if we have this cost, yeah, so I should combine these three guys to variable cost, right? What amount? 16 นะครับ and I have fixed cost for 14. So what is our unit product cost? 30, right? We just assume that we use absorption costing to know our unit product cost. And then if you can buy in 20 baht per unit, and you think that if you have never learned managerial accounting, you will buy, right? But in this fixed cost, if I say that it is avoidable for 2 baht, yeah, so we'll use the same approach, cost and benefit. If we change to buy, what is our cost? 20, right? What about our benefit? We can avoid these variable costs for 16, right? And then we can avoid these fixed costs for 2. So our benefit is 16 plus 2. So our benefit is 18. And you will see that no, our net benefit is equal making, or we change to buy. Yeah, we should make, we should not buy. All right, because our net benefit is negative. So I think it is time to have some review in Thai. All right, okay, just have some review นะครับบทนี้เนี่ยเป็นเรื่องการวิเคราะห์ผลต่างถูกไหมกุญแจในการตัดสินใจซึ่งตรงเนี้ยบทเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยเนื้อหาใหม่มันแทบจะไม่มีเลยเนาะเพราะมันเป็นการเอาความรู้เดิมๆเนี่ยนะครับที่เราเรียนมาทั้งหลายแหล่เนี่ย
เอามาเหมือนเป็นบทยำรวมเนาะเป็นบทโชว์ให้ดูว่าไอ้ที่เราเรียนมาทั้งหลายบทเนี่ยมันจะมีตัวอย่างในการตัดสินใจเนี่ยเราจะใช้ในการตัดสินใจได้อย่างไรบ้างเนาะซึ่งแนวคิดต้นทุนที่เราเรียนมาถูกไหมครับมันจะมีเกณฑ์การจำแนกต้นทุนหลายแบบแต่เราขอพูดถึงเกณฑ์หนึ่งที่เป็นเกณฑ์ที่แบ่งแยกว่าต้นทุนเนี่ยครับเกี่ยวข้องในการตัดสินใจหรือเปล่าเนาะก็คือ relevant or irrelevant cost เนาะซึ่งในนี้ถ้าเราเรียนแบบในห้องใช่ไหมครับอาจารย์เคเขาก็จะสอนว่าอันนี้เขาชอบเรียกเป็น avoidable หรือ unavoidable คำว่า avoidable คืออะไรก็คือแปลตรงตัวนะมันคือต้นทุนที่เลี่ยงว่าจะผลิตหรือเปล่าเนาะคือตอนนี้เราไม่ผลิตอยู่แล้วตัดสินใจว่าเราจะเปลี่ยนไปผลิตดีไหมนะครับแน่นอนถ้าเปลี่ยนไปผลิตปุ๊บต้นทุนที่เกิดขึ้นคืออะไรครับแน่นอนต้นทุนผันแปรเนี่ยมันจะมีก็ต่อเมื่อเราผลิตถูกไหมถ้าไม่ผลิตมันก็ไม่มีใช่ไหมครับเพราะมันขึ้นอยู่กับกิจกรรมที่เราทำมันจะผันแปรไปตามจำนวนกิจกรรมของเราใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย variable cost เนี่ยถ้าเราไม่ผลิตปุ๊บ variable cost หายถูกไหมครับอันนี้ก็เลยเป็น avoidable cost เป็นต้นทุนที่หลีกเลี่ยงได้ฉะนั้นทุก variable cost ไม่ว่าจะเป็น DM DL นะครับ variable overhead sales commission พวกนี้ก็จะเป็น avoidable cost ขณะที่ fixed cost เนี่ยมันจะมีปัญหาตรงนี้แหละครับคือ fixed cost เนี่ยต้องมาคิดเนาะถ้าเป็น fixed cost ที่มัน direct เลยคือเราไม่ได้มีการ allocation อย่างเช่นค่าโฆษณาที่ของเฉพาะแผนกเนี่ยหรือเงินเดือนของ supervisor salary นะครับหรือว่าแบบ line manager salary พวกเนี้ยนะครับที่มันเป็นโดยตรงที่เราไม่มีเอาง่ายว่าที่เราไม่ allocation เลยไม่มีการ allocation เลยตรงนี้มันจะเป็น avoidable เนาะเพราะเราสามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ถ้าสมมติเราตัดแผนก A ทิ้งปุ๊บพวกนี้ก็หายถูกไหมครับพวกนี้เป็น avoidable เนาะตัว A คือ unavoidable นะครับแต่ fixed cost บางตัวเนาะเช่น depreciation แต่ depreciation เนี่ยเฉพาะในกรณีที่เราคิดเป็นเส้นตรงถูกไหมครับแล้วเพราะว่าถ้าเราคิดตามจำนวนหน่วยที่ผลิตเนาะมันจะมีเนื่องจากว่าวิธีคิดค่าเสื่อมมันมีหลายวิธีถูกไหมครับแต่ว่าโดยมากเรานิยมคิดเส้นตรงอยู่แล้วถูกไหมเพราะนั้นเราจะพูดว่าใน general เนี่ยในทั่วไปเนี่ยมันจะเป็น unavoidable ก็คือไม่ว่าจะผลิตหรือไม่ก็ตามหรือจะตัดสินใจอย่างไรสุดท้ายก็ต้องค่าเสื่อมเท่าเดิมอยู่ดีถูกไหมครับอันนี้คือในกรณีที่ไม่มี resale value ด้วยเนาะคือพูดง่ายๆว่าขายต่อก็ไม่ได้ราคาถ้าอย่างเงี้ยมันจะเป็น unavoidable แต่ถ้าขายต่อได้ราคาโอเคนั้นก็เข้าไปว่ากันว่ามันจะกลายเป็น avoidable แล้วเราต้องมานั่งดูเฮ้ยอะไรอย่างนี้เราขายได้เท่าไหร่ถูกไหมครับอะไรก็ว่ากันไปเนาะแต่ใน textbook ที่เราพูดเรียนกันเนี่ยก็จะพูดแค่นี้เนาะว่า depreciation แต่เราเตือนแล้วเนาะว่าย้ำแล้วเนาะว่าต้องเป็นวิธีคิดด้วยเส้นตรงเนาะหรือไม่ก็วิธีคิดอื่นเช่นอาจจะก้าวหน้า2 เท่าอย่างเงี้ยแต่มันต้องเป็นวิธีที่ทำไมมันจะต้องเป็นวิธีที่ไม่เกี่ยวข้องกับจำนวนการผลิตนะถูกไหมครับหรืออย่างอะไรอีก general factory salary เงี้ยครับเงินเดือนทั่วไปหรือพวกอะไร CEO salary พวกนี้เรายังไงก็ต้องจ่ายให้เขาถูกไหมครับแล้วก็อย่างเมื่อกี้ยกตัวอย่างไปนะว่าแบบบางอย่างที่เราถูกปันส่วนมาครับสมมุติว่าตอนแรกที่เราบอกเนาะรายการเนี้ยมันมี100ที่เราปันส่วนเนาะสมมุติเราปันส่วนไปสมมุติมันมี2แผนกเนาะ A กับ B สมมุติว่าแผนก B ได้60แผนก B ได้40เพราะเราปันส่วนด้วยเกณฑ์สักอย่างหนึ่งซึ่งก็แล้วแต่ไม่ใช่เกณฑ์อะไรสมมติเนาะเป็นเกณฑ์สักเกณฑ์หนึ่งว่าเราอาจใช้เกณฑ์เช่นใช้ชั่วโมงแรงงานทางตรงหรือชั่วโมงเครื่องจักรอะไรก็ว่าไปสมมติอันนี้100เนี่ยมันเป็นสมมติเป็นโอเวอร์เฮดเนาะแล้วเราต้องปันส่วนให้กับทั้ง2อันเลยตามวอลลุ่มเบสสมมติถ้าอย่างเงี้ยครับสมมุติต่อให้แผนก A หายไปเนาะ40ตรงเนี้ยไม่ใช่หายไปนะครับเพราะมันจะถูกโยกไปโปะที่แผนก B แทนหน่วยไหมครับเพราะว่าแผนก B พอเหลือแผนกเดียวปุ๊บแผนก B ก็รับไปเต็ม100ไปเลยโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นกรณีนี้เนาะมันจะถือว่าเป็น unavoidable เนาะคือพูดง่ายๆว่าอย่างที่เราบอกสังเกตง่ายๆไหมครับว่า fixed cost เนี่ยตัวที่เขาเป็น direct หรือว่าไม่ใช่ direct สิตัวที่เขาdirect นั่นแหละไม่ต้องมีการ allocation เนี่ยพวกนี้เขาจะเป็น avoidable แต่ถ้าส่วนมากถ้ามีการ allocation ขึ้นมาเมื่อไหร่เนาะพวกเนี้ยมักจะเป็น unavoidable แต่ทีนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวบริบทด้วยเนาะครับว่าบริบทนั้นน่ะเนาะบางอัน advertising อาจจะปันก็ได้คือต้องดูดีเทลอีกนะครับแต่นี้เป็นโดยตัวอย่างโดยทั่วๆไปเนาะที่เราพบได้เห็นทั่วไปเนาะทีนี้ถามว่าในการตัดสินใจของเราถ้าต้นทุนมันเหมือนกันเลย2ทางเนี่ยไม่ว่าเราจะทำทางไหนเนี่ยสมมติพวกที่เป็น unavoidable นะครับแปลว่าอะไรไม่ว่าจะเลือกวิธีไหนก็ตามมันจะคงเหมือนเดิมถ้าเป็นพวกนี้มันก็ไม่เกี่ยวในการตัดสินใจถูกไหมครับมันก็เลยเป็น irrelevant cost แต่ถ้าเป็น avoidable เนี่ย
แปลว่าอะไรครับเราเลือกทาง A เนาะต้นทุนพวกนี้มีแต่พอเลือกทาง B ปุ๊บต้นทุนพวกนี้หายแสดงว่าพวกนี้ครับมันเกี่ยวข้องในการตัดสินใจถูกไหมมันเป็นผลต่างว่าง่ายเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็เลยเป็น relevant cost เนาะทีนี้บทนี้เราก็จะเน้นเรื่องเคสเป็นหลักถูกไหมครับเราเรียนหลักประมาณ5เคสเนาะแล้วก็มี appendix ที่เป็นเสริมอีกประมาณ2เรื่องเนาะเอามาดูเคส1กันเคส1ก็คือ add or drop เนาะอย่างสมมุติว่าเรามีแผนกหนึ่งที่ตอนนี้สมมุติเรามีหลายแผนกเนาะบริษัทเราแผนก A เรามีกำไรจากการดำเนินงาน NOI เนาะ Net Operating Income ติดลบ400ถามว่าเราควรจะยุบแผนกนี้ไหมซึ่งถ้าเราไม่เคยเรียนวิชา Managerial Accounting มาเนี่ยนะครับเราก็จะต้องตอบว่ายุบแน่นอนถูกไหมครับแต่ถามว่ามันดีจริงหรือเปล่าล่ะถ้ายุบคือแล้วก่อนจะได้เรื่อง cost benefit เนาะก็คือเหมือนที่อาจารย์เคท่านใช้นะครับก็คือว่าอันเนี้ย cost เราคืออะไรตัวบนเนาะเห็นไหมถ้า cost ถ้าเรายุบแผนกนี้ไปปุ๊บเซลล์300เนี่ยเราหายไปถูกไหมใช่ไหมครับ variable cost ก็หายไป200cost นี่คือเซลล์หายไป300นะแต่นี่ต้นทุนที่เสียพูดง่ายว่าการสูญเสียรายได้300ก็คือเป็นต้นทุนของเราถูกไหมเป็น cost ขณะที่ benefit คืออะไรครับสามารถที่จะเซฟตัว VC variable cost ได้ทั้ง200เนี่ยแล้วก็เซฟตัว F4 เราได้ทั้ง500ถูกไหมครับเพราะฉะนั้น net benefit ของเราคือเท่าไหร่ครับ200บวก500เนาะได้700 700ลบ300 net benefit ได้บวก400ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็คงไม่ต้องมานั่งเรียนบทนี้ถูกไหมครับก็ตัดทิ้งไปเลยบทนี้ปิดคลิปไปนอนเล่นได้เลยถูกไหมครับเพราะว่าก็อย่างที่เราบอกแล้วนี่แหละคือทำไมเราต้องมานั่งแยก avoidable หรือ unavoidable ถูกไหมครับเพราะว่าเคสเนี้ยมันจะเป็นเคสตัวเนี้ยครับมันจะเป็นไปได้ก็ต่อเมื่อทุกคอสของเราเป็น avoidable cost นะครับแต่ตอนนี้คอสของเราทุกตัวมันไม่ใช่ avoidable ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูสมมุติเราโจทย์ให้มาว่าในฟิกคอส500เนี่ยนะมาเป็น avoidable 50เราก็มาดูคำตอบเราเปลี่ยนไหมเนาะแสดงว่าอะไรครับเหมือนเดิมเซลล์หายไป300ถูกไหมครับอันนี้เป็นคอส VC หายไป200แต่ฟิกคอสเนี่ยว่าเราโฟกัสว่าหายแค่ avoidable เนาะหายไป50เพราะฉะนั้นเนี่ย net benefit ของเรามันแค่เท่าไหร่ครับมันกลายเป็นลบ50ถูกไหมเพราะ benefit 250คอส300แสดงว่า net benefit ติดลบ50อย่างนี้แปลว่าถ้าเราดรอปแผนกนี้ทำไมครับเจ็บตัวกว่าเดิมถูกไหมกลายติดลบมากกว่าเดิมเรื่องที่เราบอกแล้วตรงเนี้ยสังเกตนะว่าเราสามารถยุบรวมได้ไหมตรงเนี้ยถ้าเรามองเร็วๆขึ้นน่ะเอาเซลล์กับ VC ครับมารวบเป็น CM ไปเลยได้ไหมเร็วกว่าเนาะถูกไหมเพราะฉะนั้นเวลาในเคสนี้เนาะเราโฟกัสที่ CM ไปเลยไม่ต้องเสียเวลาดู2บรรทัดแรกถูกไหมครับโฟกัสว่า CM เราหายเท่าไหร่เนาะอย่างก้อนเนี้ย CM หาย100เนาะต้นทุนคงที่ที่เป็น avoidable หาย50เนาะอันนี้ก็มองได้เร็วกว่าเดิมอีกเนาะอันนี้คือเคสแรกนะครับ add or drop เคสที่2ครับ make or buy สมมุติว่าตอนเนี้ยเรามีต้นทุนอยู่ว่า unit product cost ของเราคือ30แล้วก็มีต้นทุนมาให้แบบนี้ปุ๊บแล้วเราบอกว่าเฮ้ยถ้าเราเปลี่ยนไปซื้อข้างนอกเนี่ยตอนนี้เราสมมติว่าเรายัง make อยู่เนาะถ้าเราเปลี่ยนเป็น buy เราต้นราคาเราแค่20เองเหมือนเดิมถ้าเราไม่ได้เรียนวิชานี้มาเราจะบอกว่าอย่างงี้ก็ buy สินะครับก็ซื้อสิเพราะมันถูกกว่าถูกไหมก็ต้องมาดูว่าจริงหรือเปล่านะครับ คอสของเราคืออะไรครับสมมุติถ้าเราเปลี่ยนจาก make เป็น buy เนาะคอสคืออะไรเอ่ยคอสคือราคาที่เราต้องไปซื้อถูกไหม20ก็เป็นคอสแต่ benefit คืออะไร benefit เนี่ยมันไม่ใช่30ถูกไหมครับเพราะว่าอะไรเอ่ยเพราะว่าโอเคพวก variable cost เนี่ยมันเป็น available อยู่แล้วถูกไหมพวกนี้หายไป16ใช่ไหมครับแต่ fixed cost เนี่ยเราบอกว่าเป็น available แค่2เองถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย benefit มันเลยมีแค่18 net benefit ติดลบ2ถูกไหมครับอย่างนี้แปลว่าควรทำต่อไปหรือควรเปลี่ยนเป็นซื้อดีครับควรทำต่อเนาะไม่ควรเปลี่ยนเป็นซื้อนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ2เคสคร่าวๆเห็นไหมครับว่าเนี่ยคือประโยชน์ของการแยก avoidable หรือ unavoidable cost นะเพราะว่ามันเป็นต้นทุนที่เกี่ยวข้องในการตัดสินใจถ้าเป็น avoidable cost ถูกไหมครับอืมนะครับโอเคเนาะ2เคสแรกนี้น่าจะตามทันกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูเคสต่อๆไปเนาะมันจะมีเคส3เคส4เคส5ต่อแล้วก็มี appendix ที่เป็นตัวเสริมอีกสัก2เรื่องนะครับโอเค so now we move to case number 3. Case number 3 is special orders.
Have you ever heard that some customers buy products in bulk, yeah, for special orders in high quantity, but in lower price per unit? For example, I have sales 100. I have variable cost for 30, and then I get CM 70, and then fixed cost 20. So NOI is 50, right? Just assume that now we sell we sell for 10 units. $10 per unit นะครับ if one customer want to buy from you uh, only $5 per unit, but buy in high amount for 100 units, and now your capacity is 200 units. Should we receive these special orders or not? If you have never learned managerial accounting, you may think that why should we sell to this guy, right? Because selling price is so low, only $5 per unit. And yeah, you should know that our variable cost and fixed cost total are 50, right? So 50 per 10 units. So per 1 unit is what? $5 per unit. Our total cost is $5 per unit. You may think that we why do we need to receive this special order? But remember, the first thing, we have passed our break-even point. Yeah, can you help me find break-even point? Can you remember the formula? นะครับ fixed cost divided by CM per unit, right? If we want to find break-even point in amount, so our fixed cost is 20 divided by CM per unit. Can you find me CM per unit? 70 divided by 10. So our break-even point is approximately to 3 units. But now we are we sell for 10 units. So we have passed break-even point. So our profit, sorry, our NOI has covered all fixed costs. So you should ignore it. Ignore fixed cost. Yeah. We should consider about these 3 lines. And remember, our capacity is 200 units. But now we sell only 10 units. So we have idle capacity for 190 units, right? If we sell to these guys in special orders, we don't have opportunity cost. Yeah, because we don't lose any customers, right?
and if you sell to this guy, what is your benefit? Sorry, what is your cost? Now your cost, I said we are now ignore fixed cost, right? Because we have already passed break even point, and then we should consider at variable cost and CM. Yeah, we consider these two guys นะครับ Our cost is incremental VC, right? VC is $3 per unit. So our cost is what? 3 multiplied by 100 equal 300. What is our benefit? Sales, right? 5 multiplied 100. So, our net benefit 500 minus 300. We can get net benefit for plus 200, right? So, should we receive these special orders? Yes, we should, because our net benefit is plus 200. Can I do this approach faster? Yes. How? We can still use CM, right? Because you know that if we sell in $5 per unit and our VC is $3 per unit, we can still get CM. CM is $2 per unit. So remember, in this case number 3, special orders, if we still have CM, the first we have CM. Yeah. I will add some page. For this case, we will receive if we have CM and we have passed break even point, and then we have idle capacity. So you can use this method to make your decision นะครับ Alright, case number 3 we have done. So we will look at something that I think it is the newest thing in this chapter. Case number 4. Constrained resources. What are resources? Should resources be financial or not? No. Resources can be what? Time, materials, number of workers, or anything else. In this case, yeah, it is per unit. Selling price per unit 100. For example, we have product A and B นะครับ Yeah, it is per unit นะ per unit per unit per unit. Yeah, we look in the market and we know that demand for product A is 100
items. For product B is 50 items. And look, we have resources that in produce product A for 1 unit. We need to have 5 workers. Or should I change to other things that look more reasonable? Or I change to direct labor hours นะครับ Yeah, in this case, can we cover all demand of product A and B? In product A, 1 unit, we need to use 5 DLH. So product A, we should use DLH for 5 per unit multiply 100. So for product A is 500. And product B, what? 20 multiplied by 50. So, oh no, we need to use 1500 DLH to cover all of demand. So we need to choose which product should we focus or give the first priority. Yeah, for example, if we shoot product A, we choose product A and we cover all demand of product A, and then the residual we will focus on product B. Yeah, but we need to think that which product should we give priority for it. From the previous chapter, I think CM per unit, right? Because product B has higher CM per unit. So if we produce product B first, what is uh, our CM? We will find our CM if we produce product B first นะครับ So we can produce all of product B, right? Product B has demand for 50 units, and our CM for product B is 140. I'm sorry, 50. Then you know that if we produce all of product B, we need to use time for 1000 DLH. Yeah. So we have residual DLH for 200, right? Because our constraint is 1200. So the residual is 200 DLH. And then we can produce A, we use 5 DLH for 1 unit. So we can produce A for 200 divided by 5, it is 40 units. Then CM per unit of A is 50. Now I can get total CM 9000. Is this number maximized? You may say that it should be maximized because we put the first priority on the product which has higher CM per unit. But I want to try something. If I choose to produce A first,
what about my CM นะ I want to try นะครับ so if I produce A first my CM is 100 units for A นะครับ multiply by CM per unit of A 50 and then after I produce product A to cover all demand of product A I use 500 DLH so my residual DLH is 1200 minus 500 it is equal to 700 and then 1 unit of B need to use 20 DLH so 700 divided by 20 we can produce product B for 35 units am I right yeah I am right 35 multiplied by 140 wait a minute uh 4,900 am I right นะครับ so our CM is equal to why 9,900 it is higher than B first am I do anything wrong I think not why I think if we choose to produce B first because B has higher CM per unit and then our CM should be maximized but no if we produce A first our CM is higher and it is maximized why remember this occurs because we have constraints and our constraint in this context is DLH so we should find CM not per unit but per constraint can you help me product A CM per unit is 50 divided by 5 so CM per constraint is 10 what about product B 140 divided by 20 then CM per constraint is 7 here product A has higher CM per constraint so B first is wrong right we can maximize our profit by give the first priority to product A นะครับ what about if we want to cover all demand demand in the market we should have 1,500 DLH but we have only 1,200 if we ask some other companies or other suppliers that I want to hire some labor from you yeah what is the maximum price that you can still accept it remember product B has 7 yeah CM per constraint it is 7 so if you can hire more workers in what for example $6 per DLH you need to hire right because you can still get CM but the maximum is 7
if they want salary more than 7 per DLH, you should not hire them, right? You should ignore it นะครับ so can you catch up me นะครับ for case number 4, right? And case number 5, I think it is the easiest one in this chapter, or maybe not นะครับ case number 5 is about joint products, sell now or produce further. Am I right at grammar นะครับ produce further. We will talk about joint products. Can you remember that นะครับ It is 14% of your grade in cost accounting last semester นะครับ and this topic is so easy because we have already learned it in cost accounting. It is only one, I think it is only one point of this chapter. Yeah, so for example, we have sales value at split of points. Can you remember split of point นะครับ For example, 100 and sales value if you still produce. I will write shortly as after, yeah, after 150, and then our joint cost. Can you remember joint cost? Joint cost is 80, and then additional cost is 20. Should we sell now or produce further? Now, we should look at net benefit, right? What is our cost if we produce further? Here, additional cost 20. So our cost is 20, right? What is our benefit? Additional sales value, right? We have additional value for 50. So our benefit is 50, right? And then our net benefit is equal to 30 plus 30. Should we sell now or produce further? Yeah, we should produce further นะครับ Yeah, easy or not? Yeah, because we are expert in, I think we all are expert in this topic from cost accounting. Yeah, if you want to learn more or review more, you can watch my video about joint by products from cost accounting last semester นะครับ in Thai. Alright, I think I'm going to have some review again in Thai now. มาทวนกันเป็นภาษาไทยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดื่มน้ำสักครู่ เมื่อกี้นี้เราพูดต่ออีก3เคสนะครับ เคสที่3จะเป็นเรื่องของ special order เนาะ คือเป็นออเดอร์ที่ว่าแบบลูกค้ารายพิเศษแล้วเขาจะมาสั่งเนาะ สินค้าเราเป็นล็อตใหญ่ในราคาที่ถูกกว่าปกติ สมมุติว่าเรามีต้นทุนอย่างนี้เนาะ ตึ๊ดนี่งบหน้าตางบของเรา เนาะ แล้วเราบอกว่า
เขามาสั่งสินค้าเราล็อตใหญ่สมมุติว่า100 หน่วยในราคาแค่ขอซื้อแค่ราคา$5ต่อหน่วยเนาะซึ่งถ้าเรามาดูเนี่ยเฮ้ยต้นทุนต่อหน่วยของเราตอนเนี้ยอันนี้ variable cost 3ถูกไหมครับ fixed cost ต่อหน่วยคือเท่าไหร่ครับคือ3ขออภัยครับคือ2แสดงว่าเขาขอซื้อเนี่ยเราในราคาทุนน่ะมันก็เหมือนกับว่าอย่างงี้เราจะขายดีไหมถูกไหมครับหรือถ้าเกิดบางทีขอซื้อแบบในราคาขาดทุนไปเลยสมมุติเราก็แบบว่าเฮ้ยอย่างงี้มันเขาซื้อในราคาที่ต่ำกว่าทุนถูกไหมครับเราก็ไม่น่าจะขายถูกไหมครับแต่ตรงเนี้ยต้องดูก่อนเนาะว่าโอเคตรงเนี้ยพอเราผ่านเขาเรียกว่าผ่าน break even point ไปแล้วแสดงว่าพอผ่านไปปุ๊บเป็นยังไงครับถามว่าเรา cover fixed cost หมดแล้วยังครับหมดแล้วถูกไหม fixed cost ตัวนี้ไม่ต้องสนใจเขาแล้วที่เหลืออะไรเนี่ยเราโฟกัสแค่ variable cost หรือให้มองแบบนี้ก็ได้มองแบบน่าจะดูงงเนาะให้มองแค่ว่า fixed cost นะครับที่เราบอกนะว่ามันมีประเด็นปัญหาเนี่ยมันจะมีปัญหาก็ต่อเมื่อเรายกเลิกหรือว่าเพิ่มถูกไหมขออภัยครับไม่ยกเลิกเพิ่มเขาจะมีปัญหาก็ต่อเมื่อเราจะตัดเขาทิ้งไหมถูกไหมครับถ้าอย่างนั้นอ่ะ fixed cost บางตัวต่อให้ตัดทิ้งแต่ก็ยังหลงเหลืออยู่ใช่ไหมครับแต่ในกรณีนี้เป็นการผลิตเพิ่มดังนั้นเนี่ยนะครับ fixed cost เนี่ยเรา ignore ได้เลยคือเราไม่ต้องไปสนใจนะครับเพราะยังไงซะ fixed cost ต่อให้เราผลิตเพิ่ม fixed cost ก็เหมือนเดิมถูกไหมครับเราก็มาสนใจที่ variable cost ดูถูกไหมครับว่า variable cost แค่3ต่อหน่วยแต่เขาซื้อในราคา5 บาทต่อหน่วย$5ต่อหน่วยแสดงว่าเรายังคงมี contribution margin อยู่2ถูกไหมครับตราบใดที่เรายังมี contribution margin อยู่และทำไมครับและกำลังการผลิตเรามีเหลือเนาะซึ่งข้อนี้เราบอกว่าอะไรครับเราบอกว่ากำลังการผลิตเรามี200แต่ตอนนี้เราเพิ่งขายไปแค่10เองแสดงว่ากำลังเราเหลืออีก190หน่วยถูกไหมครับแปลว่าทำไมครับแปลว่าเราไม่ต้องสูญเสียลูกค้าคนอื่นๆไปในการที่เราจะมารับออเดอร์พิเศษนี้พูดง่ายๆคือเราไม่มี opportunity cost หรือค่าเสียโอกาสนั่นเองถูกไหมอย่างนี้แสดงว่าเราหาได้ benefit ได้ง่ายๆเลยนะครับก็คือตราบใดที่เรายังมี contribution margin อยู่ในราคาที่เขาสั่งมาเนี่ยเราก็ควรจะรับออเดอร์นี้นะครับเพราะ net benefit เป็นบวกเห็นไหม net benefit จะคิดแบบนี้ก็ได้หรือคิดแบบเร็วๆก็ได้ว่า contribution margin ต่อหน่วยคือ2ถูกไหมครับ5ลบ3แสดงว่า net benefit ก็คือ2คูณ100ก็คือ200นั่นเองโอเคนะครับอันนี้เคลียร์เนาะสำหรับ special order ทีนี้ต่อมาครับอันนี้เราว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ใหม่ที่สุดและในบทนี้ก็คือ constraint resources นะครับก็คือในกรณีที่เรามีทรัพยากรจำกัดเนาะอย่างเช่นในเรื่องของเวลาจำกัดนะครับหรือว่าวัตถุดิบมีจำกัดอะไรอย่างเงี้ยสมมุติว่าโอเคเรามีเงื่อนไขว่าชั่วโมงแรงงานทางตรงเนี่ย DLS เนี่ยเรามีแค่1,200แต่เราดูจากดีมาแล้วเนี่ยเนาะดีมาของ Product A Product B เนี่ยครับเรามี DLS ไม่พอเนาะถูกไหมที่จะ cover ครอบคลุมดีมาทั้งหมดถูกไหมครับเพราะ Product A ต้องใช้เท่าไหร่ครับ Product A ใช้ DLS 5 ชั่วโมงต่อหน่วยถูกไหมครับดีมามี100แสดงว่าใช้ละ500ชั่วโมงเนาะ Product B ก็เท่าไหร่ครับ20ดีมานี้50เพราะงั้นก็ใช้อีก 1,000 แสดงว่าชั่วโมงแรงงานทางตรงที่ต้องใช้เนี่ยมี 1,500 เพื่อที่จะครอบคลุมดีมาทั้งหมดแต่เงื่อนไขของเราเนี่ยเราทำได้แค่ 1,200 นั่นก็แปลว่าเราไม่สามารถที่จะตอบสนองความต้องการลูกค้าได้ทั้งตลาดถูกไหมครับทีนี้เราก็เลยต้องมาเลือกไงครับว่าถ้าอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงให้กำไรเราสูงสุดภายใต้เงื่อนไขของเราเนาะคือพูดง่ายว่าเหมือนเราต้องเลือกครับว่าฉันจะผลิตอะไรก่อนดีถ้างั้นถูกไหมครับก็ต้องมาดูว่าถ้าเราดูที่โดย common sense เนาะเราก็ต้องดูที่ CM ต่อหน่วยถูกไหมครับว่าเนี่ยเห็นไหม Product B มันมี CM ต่อหน่วยมากกว่าเราก็ควรจะผลิต B ก่อนถูกไหมเราก็ต้องลองทำให้ดูแล้วว่าถ้าเราผลิต B ก่อนนะ B first เนาะแสดงว่าเราผลิต B หมดเลยก็คืออะไรครับ B เนี่ยผลิตหมดเลยคือ50หน่วยถูกไหมครับ50หน่วยคูณกับ CM per unit ก็คือ140ที่เหลือเนี่ยถ้าเราผลิต B หมดเนี่ยเราใช้1,000ชั่วโมงถูกไหมครับเราจะเหลือไปผลิต A ได้แค่200ซึ่ง200ชั่วโมงเนี่ยผลิต A ได้กี่หน่วยครับ200หาร5ก็ได้40หน่วยเนาะ40หน่วยคูณ50ต่อหน่วยที่เป็น CM เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า CM ของในกรณีนี้เนอะคือ 9,000 แต่ถามว่าถูกหรือเปล่าเนาะเราก็ลองดูว่าขอลองหน่อยถ้าเราผลิต A ก่อนเนี่ยเป็นยังไงผลิต A ก่อนปุ๊บผลิต A 100หน่วยถูกไหมครับผลิตทั้งหมดใช้500ชั่วโมงก็เนี่ย100หน่วยคูณ50ต่อหน่วยนะครับทีนี้ใช้500ชั่วโมงเหลืออีก700ชั่วโมงแล้วก็ไปผลิต B 700ชั่วโมงผลิต B ได้กี่หน่วยครับ35 CM ต่อหน่วยคือ140
เฮ้ยกลายเป็นว่าผลิต A ก่อนเนี่ยกำไรเนาะ CM เราได้มากกว่าอันนี้น่าคิดถูกไหมครับซึ่งกรณีนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นก็เพราะว่าเรามี constraint นั่นเองถูกไหมครับเรามีเงื่อนไขบังคับเราเลยต้องเปลี่ยนแล้วเราต้องไม่สนใจ CM per unit แต่เราต้องมาสนใจที่ CM per constraint แทนว่าต่อ1 constraint เนาะหรือว่าเนี่ยอันนี้เป็นการบอกว่าต่อ1 DLH เนี่ยต่อ1ชั่วโมงในงานทางตรงเนี่ย product A product B generate ตัว CM ได้มากแค่ไหนเนาะซึ่งพอเราหารมาปุ๊บกลายว่าอะไรครับ product A เนาะ50หาร5ได้10 product B 140หาร20ได้7อย่างนี้แสดงว่า product A มี CM per constraint ที่มากกว่าถูกไหมครับถ้าอย่างนี้เราก็ต้องให้ทำ A ก่อนเนาะถูกไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้เนาะเป็นเรื่องของเงื่อนไขว่าเวลามีเงื่อนไขเนี่ยอย่าไปดูที่ CM per unit ให้ดู CM per constraint นะครับทีนี้แล้วก็พูดเสริมนิดนึงเมื่อกี้นี้ว่าถ้าเราต้องการจะ cover demand ทั้งหมดนะครับเราอาจจะต้องจ้างพนักงานเพิ่มถูกไหมครับหรือว่าติดต่อคนอื่นเพิ่มเพื่อเพราะตอนนี้ชั่วโมงงานทางตรงเราไม่พอเนาะก็ต้องไปถามเขาดูว่าแล้วทีนี้ราคาเท่าไหร่ละที่เราจะยอมรับได้คือพูดง่ายๆสมมติต้องถามนะว่าคือเวลาไปจ้างคนเพิ่มเพื่อ cover demand เนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะจ้างอย่างเดียวถูกไหมครับเราต้องดูด้วยว่าเฮ้ยเขาจ้างราคาเท่าไหร่ถ้าเขาจ้างราคาที่เราฟังแล้วแบบอย่างนี้ฉันไม่เอาดีกว่าฉันไม่จ้างแล้วนะครับฉันยังทำแบบเดิมเนี่ยอย่างนี้ก็ไม่ต้องจ้างเขาถูกไหมพูดง่ายว่าถ้าเราจ้างเขามาแล้วปรากฏว่ากำไรเราไม่ได้ดีขึ้นหรือกำไรเราแย่ลงก็ไม่ควรจะทำถูกไหมครับก็ถามว่าราคาเท่าไหร่ที่เราควรจะเพดานไว้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดอย่างนี้ฉันไม่เอาเธอนะก็คือราคาที่ดูว่าน้องว่า product B เนี่ยมี CM per constraint ที่เท่าไหร่ใช่ไหมครับอย่าง product B มี CM per constraint ที่7นั่นแปลว่าอะไรครับใน1ชั่วโมงงานทางตรงproduct B สร้าง CM ได้7ถูกไหมครับแปลว่าราคาค่าจ้างที่เขาให้เรียกเรามาเนี่ยมันไม่ควรจะเกิน7ต่อ DLH ถูกไหมเพราะถ้าเกินเนี่ยแสดงว่าอะไรครับ CM เราติดลบแล้วถูกไหมครับแม็กซิมัมสุดคือ7ถูกไหมเออถามว่า7แล้วบางคนจะถามว่าอย่างนี้เราทำไปได้เลยเพราะว่านี้เมื่อ CM ก็โดนล้างไป7ถูกไหมครับพูดง่ายว่า CM ก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นเพราะว่า7กับ7ก็เจ้ากันเราก็ได้สร้างฐานลูกค้าไงถูกไหมครับเราทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเฮ้ยบริษัทเราเนี่ยเนาะสามารถที่จะรองรับความต้องการลูกค้าได้ไม่ใช่แบบสินค้าไม่มีหรืออะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับอันนี้เคส4เนาะทีนี้เคส5ครับเคส5นี่หวานเจี๊ยบถูกไหมครับเพราะว่าเราพูดง่ายว่าพวกเราน่าจะช่ำชองกันแล้วล่ะเนาะในการบัญชีต้นทุนที่เราเรียนมาเทอมที่แล้วถูกไหมครับเรื่องผลิตภัณฑ์ร่วมและพลอยได้เนาะซึ่งเราก็เคยทำคลิปไปแล้วด้วยในบทนี้ทำอย่างละเอียดเลยถูกไหมครับแล้วหัวข้อเนี้ยเราก็เรียนแล้วด้วยเช่นกันเนาะในเทอมที่แล้วก็คือเราจะดูว่าในผลิตภัณฑ์ร่วมกับพลอยได้เนี่ยอย่างอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ร่วมเนาะ joint product ฉันควรจะขายที่จุดแยกตัวดีไหมณตอนนี้หรือผลิตต่อไปเนาะซึ่งตรงนี้ไม่ยากเลยนะครับตรงนี้ง่ายๆเลยแค่ว่า sell value เนี่ยถ้าขายตอนนี้ได้100ถูกไหมแต่ถ้าเกิดขายตอนนู้นได้150อันนี้เป็น benefit แล้วถูกไหมครับส่วนคอสของเราคืออะไรคอสคือต้นทุนที่เพิ่มขึ้นใหม่20ในการผลิตต่อถูกไหมครับแสดงว่านี่ไงเราก็ได้แล้วครับว่าคอสคือ20 benefit คือ50อย่างเงี้ยแปลว่า net benefit คือเป็นบวก30ก็ควรผลิตต่อถูกไหมครับสังเกตนิดนึงเป็นโบนัส joy cost เนี่ยไม่เกี่ยวข้องในการที่เรามาคิดตรงนี้เลยถูกไหมครับไม่เกี่ยวเลยเนาะใช่ไหมแสดงว่าอะไรครับ joy cost เนี่ยถือว่าเป็น irrelevant cost อีกตัวหนึ่งเนาะเพราะว่ายังไงซะไม่ว่าจะเราจะผลิตต่อหรือขายตอนเนี้ยยังไงมันก็เกิดไปแล้วถูกไหมมันคือง่ายว่า joy cost ตัวเนี้ยมันคือต้นทุนร่วมเนาะซึ่งเรามองในอีกมุมหนึ่งมันก็รวมเหมือนซังคอสอยู่ดีถูกไหมครับก็คือซังคอสนั่นแหละว่าง่ายคือไม่ว่าเราจะผลิตคือไม่ว่าจะเลือกแบบไหนมันก็คือต้นทุนที่มันจมไปเรียบร้อยแล้วถูกไหมครับคล้ายกันเนาะสำหรับตัวนี้โอเคนี่เราเดินทางมาถึงช่วงปลายและเหลืออีก2อันที่เป็นเหมือน appendix ซึ่งเรามองว่ามันเป็น supplementary แล้วกันคือเป็นส่วนเสริมนะครับที่อาจารย์เกรียงไกรสอนในบทนี้จะเป็นเรื่องของการ pricing นะครับ so now we have only two topics left in this chapter. Number one, cost plus using absorption costing
Can you remember absorption costing from unit 6, right? In this topic, we will use some knowledge from chapter 11 about responsibility accounting system about ROI นะครับ For example, if we have a variable product cost for 20 and then fixed cost per unit is 5. Here are product costs. In this topic, we just assume that we produce equals to sales นะครับ but remember if we don't produce equal to sale, profit from absorption costing and variable costing will be different. Okay, but we just assume that we produce equal to sale นะครับ and then we have S&A variable for 3 and fixed 100. For example, we plan to produce and sell what amount? 300 units. And then we have invested for 10,000 and we require ROI, for example, 10%. What price should we give for this product? Remember, price equals to cost plus profit. In this case, these three guys who come first, cost, right? The second is profit, and the last one is price because we are going to find the price นะครับ so yeah, we need to know that if our ROI equals to 10%, it means that we require NOI, net operating income, for 10% multiplied by $10,000 equals to $1,000, right? And then we want to know that what percent should we mark up from our product cost. So what is our unit product cost? 20 plus 5, right? Is 25 multiplied by units 300
So we require profit or NOI 1000, right? And then we need to cover S&A or we can call period cost. 3 is per unit. So 3 multiplied by 300 is 90. Sorry, 900. And plus fixed S&A 500. So you can get I think I should change this number for easier calculation นะครับ Should. So now what is our percent in markup? 2,400 divided by 7,200. So our percent markup approximately 33.33%. Yeah, because that our price equals to cost multiplied by 1 plus markup. Yeah, right? What happens if I set the price equals to 24 per unit? I think we will get lost, right? Because, yeah, if we set the price equals to 24 price minus product cost, now your cost profit is 0, and then you still need to pay for S&A นะครับ so the formula, yeah, it should contain what your required profit or NOI, right? I think it is not hard. We should consider common sense and logically that we want to cover our NOI and our S&A นะครับ divided by our product cost because we are now finding that what markup percentage from absorption costing, or we can call what markup percentage from unit product cost to cover our S&A and reach our required ROI. Sorry, our required NOI นะครับ If you don't understand this topic, I will explain you in Thai again นะครับ But remember, absorption costing in this method we will use only when produce equals to sale. But remember, if we have less produce and sale, our fixed cost per unit will be what? Higher or lower? Yeah, it should be higher. So our unit product cost will be higher. Alright. And the last one, sorry, before we go to the last one, do you think, for additional, do you think this case is suitable for which strategy or which leadership? Yeah, we are now finding your price to reach your NOI target. So I think we can call this case for product leadership. Yeah, imagine for luxury brands
brand, yeah, that they make differentiate. So we can call them have product leadership, right? Such as luxury brand that they don't need to care for their cost because they set their price to be high, right? I think this approach suitable for product leadership firm. But what about the second one? That will be our last topic, target costing. This approach suitable for cost leadership. Yeah. Remember, in competitive market, you cannot up or mark up your price easily on your demand, right? You cannot ขึ้นราคาตามอำเภอใจทำไม่ได้นะครับ so how can you increase your profit? You need to reduce your cost, right? So from this equation again, in this case, what thing should we know first? We should know the price first, yeah, because our price is like SMS or similar or nearly to our competitors or market price. So the price is the first thing that we know. Who is the second one? Yeah, profit. And then the last one that we will find cost, right? For example, I sell 100 units and price per unit is $3 per unit. I require NOI for $20 นะครับ for this example. So what is your target cost? Yeah, it is easy. So your target cost equals to price minus profit, right? Price minus your profit. So your target cost equals to $280 นะครับ Can you find in units? Yeah, or in units. It is $2.8 per unit. Is it maximum or minimum? Maximum, right? It means that if your cost is higher than $2.8 per unit, oh, it is bad. But if it is lower than 2.8, is it good? Yes, is it good? And then I think that is all for this chapter, right? Let's have some review in Thai and let's have overview or conclusion again in Thai นะครับตรงเนี้ยจะเป็นส่วนเสริมเนาะใน2ข้อสุดท้ายก็คือเราจะขอมาเรียกว่ามันเป็น supplementary แล้วกันเนาะตามหนังสือเขาเรียก appendix ก็ว่ากันไปเรื่องแรกนะครับก็คือจะเป็นเรื่องของการตั้งราคาเนาะว่าเราจะมาอัพราคาเท่าไหร่เราถึงจะได้กำไรตามที่เราต้องการเนาะเราถ้าเซก1เนาะหรือเซก3เนี่ยหรือเซกก็ตามแต่เนี่ยที่เราเรียนเรื่อง ROI มาแล้วก็จะเก็ตนะว่า ROI คืออะไรก็คือง่ายๆมันคือกำไรนั่นแหละครับกำไรจากการดำเนินงานว่าเป็นได้ตามเป้าหมายที่เราลงทุนไปหรือเปล่าเนาะว่าเราลงทุนในสินทรัพย์ดำเนินงานเท่านี้เนาะแล้วได้กำไรมาตามเป้าหมายนั้นไหมแค่นั้นเองตรงนั้นก็ไม่มีอะไรมากเนาะไปดูคลิปได้ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูเนาะหรือว่ายังไม่ได้เรียนตรงนั้นนะครับเป็นเรื่องกำไรนั่นแหละว่ากำไรเป็นตามเป้าหมายซึ่งตรงเนี้ยรีมาร์กนิดนึงนะว่าในหัวข้อเนี้ยเราใช้ absorption costing โดยเรา assume ว่าเราผลิตเท่ากับขายแต่เราก็จำได้กันแล้วนะว่าเราเรียนในบทที่6แล้วใช่ไหมครับว่า
absorption costing เนี่ยกำไรมันจะไม่เท่ากับตัว variable costing ถ้าเกิดว่าเราผลิตไม่เท่ากับขายแต่โอเคตรงนี้เราคงมองว่าเขาไม่ได้โฟกัสตรงนั้นเนาะก็ตัดทิ้งไปเราใช้ absorption costing เพื่อที่จะได้รวบรวมต้นทุนทั้งหมดมาใช้ในการคิดเนาะเพราะตอนนี้เราต้องการจะรู้ว่าเฮ้ยฉันจะมาอัพราคากี่เปอร์เซ็นต์นะครับถ้าถึงจะได้กำไรตามที่ฉันต้องการเนาะเนี่ยเราไฟล์ markup percentage from absorption costing นะครับซึ่งหลักการหาเนี่ยมันตาม common sense เนาะง่ายๆก็คือว่าตรงนี้เป็น product cost ของเราใช่ไหมครับแล้วตัวเนี้ยสมมุติถ้าตั้งราคา$24เนาะสมมุติแสดงว่า gross profit ของเราก็เป็น0ถูกไหมครับแล้วกำไรจากการดำเนินงานติดลบแน่นอนใช่ไหมเพราะมันยังไม่ cover ไอตัว S&A เลยแล้วคิด common sense ง่ายๆเนาะแสดงว่าอะไรครับแปลว่าอันดับแรกเนาะเราต้อง cover ตัว S&A ก่อนคือพูดง่ายตัวพวกนี้ครับเป็นตัวที่ต้อง mark up ขึ้นมาจาก product cost ของเราถูกไหมครับซึ่งตอนนี้เราบอกว่าเราขาย300หน่วยใช่ไหมครับ variable S&A คือ3ต่อหน่วยเพราะฉะนั้นตรงนี้คือ900เนาะ900บวก500คือ1,400ตรงนี้คือ cover S&A แล้วทีนี้อย่าลืม cover ตัวกำไรที่เราต้องการด้วยซึ่งเราบอกว่าอะไรครับลงทุนไป 10,000 เนาะต้องการ ROI อย่างน้อย 10% แสดงว่าเราต้องการกำไรจากการดำเนินงานเนี่ย 10% คูณ 10,000 ก็คือ 1,000 แสดงว่าเนี่ยเราต้อง cover ทั้ง S&A แล้วก็ตัวกำไรที่เราต้องการด้วยนะครับหลักการมีแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ไปเทียบกับเป็นตัวหารก็เป็นตัวอะไรครับตัว product cost ถูกไหมครับว่าคูณ unit sale เนาะถูกไหมว่าเรา product cost ของเราต่อหน่วยเท่าไหร่แล้วเราขายไปกี่หน่วยละใช่ไหมครับเพื่อที่จะหาได้ว่าเอ้ยเราจะ mark up ราคากี่เปอร์เซ็นต์ถึงจะ cover กำไรที่เราต้องการเนาะอันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับซึ่งตรงเนี้ย approach เนี้ยมันจะเหมาะกับอะไรครับเหมาะกับกิจการหรือธุรกิจที่เป็นบริษัทที่เป็นอะไรครับ product leadership เนาะเพราะสังเกตว่าเนี่ยเราโฟกัสที่การ mark up ราคานะว่าเฮ้ยฉันจะ mark up ราคาเท่าไหร่ถึงได้กำไรที่ฉันต้องการแปลว่าตรงนี้ครับจะเป็น strategy ที่เหมาะกับอะไรบริษัทที่อย่างที่จะบอกว่าเขาจะเป็นแบรนด์หรูหราครับแบรนด์ luxury เงี้ยที่แบบว่าสร้างความแตกต่างใน product เนาะแสดงว่าเขาสามารถตั้งราคาได้สูงเวอร์เลยเนาะแค่มานั่งหาเท่านั้นเองว่าฉันต้องตั้งราคาเท่าไหร่ฉันถึงได้กำไรตามที่ฉันต้องการเนาะทีนี้ถ้าเป็นอีกอันนึงด้านตรงข้ามกันบ้างหาต้นทุนเป้าหมาย target costing อันนี้ครับจะเป็น cost leadership แล้วคือในตลาดแข่งขันสมบูรณ์เนาะเราแทบจะไม่สามารถมาร์กอัพราคาได้เลยพูดง่ายราคาของสินค้าเรามันต้องเป็นราคาตลาดเลยนะครับว่าง่ายพูดง่ายว่าถ้าเรามาร์กอัพปุ๊บเราก็ขายไม่ได้นะเพราะคนก็ไปซื้อแบรนด์อื่นเพราะว่าสินค้ามันทดแทนกันได้อย่างเงี้ยเขาต้องมาโฟกัสว่าเฮ้ยฉันจะทำอย่างไรล่ะให้กำไรเพิ่มขึ้นในเมื่อขึ้นราคาไม่ได้เขาต้องมาลดต้นทุนแทนถูกไหมครับเพื่อจะขึ้นกำไรของเขาเนาะซึ่งหลักการไม่ยากเลยง่ายมากแค่ว่าอะไรครับตัวราคาเรารู้ราคาก่อนนะถ้าเป็นอย่างเงี้ยรู้ราคาเนาะแล้วก็รู้ profit ก็แค่เอาราคาลบ profit เนาะว่าต้นทุนของเราเนี่ยห้ามเกินเท่านี้นะอันนี้คือ maximum ถูกไหมครับว่าต้นทุนเราห้ามเกินเท่านี้ถ้าเกินเนี่ยแสดงว่าไม่ดีแล้วแต่ถามว่าต่ำกว่าดีไหมดีถูกไหมครับเพราะนั้นตัวนี้คอสเนี่ยเป็น maximum เนาะถ้าเป็น maximum ที่แบบฉันรับได้นะครับถ้าฉันต้นทุนต่ำกว่านี้ก็ถือว่าดีเลยแต่ถ้าฉันต้นทุนสูงกว่านี้ก็ฉันก็ไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่มีอะไรเนาะแค่จะโชว์ให้ดูเฉยๆนะครับในเรื่องของตัวเสริมว่าเราจะหาราคาที่จะได้กำไรตามต้องการอย่างไรฝั่งนี้คือหา price เนาะส่วนฝั่งนี้คือหา target cost แค่นั้นเองนะครับตรงนี้น่าจะตามทันนะครับเนาะหรือว่ารู้เรื่องอยู่คนเดียวก็ไม่รู้ นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่าเนาะว่าเราพูดอะไรไปบ้างในบทนี้เนาะบทนี้ครับเป็นบทที่อย่างเราบอกแล้วว่าเป็นการวิเคราะห์ผลต่างเนาะกุญแจที่เราใช้ในการตัดสินใจซึ่งตรงเนี้ยมันต้องกลับไปทวนเรื่องต้นทุนก่อนนะว่าต้นทุนเนี่ยเรามีเกณฑ์การจำแนกหลายประเภทแต่หนึ่งในประเภทของต้นทุนที่เราจำแนกเนี่ยก็คือไม่ใช่หนึ่งในประเภทขออภัยครับหนึ่งในเกณฑ์ที่เราใช้คือต้นทุนที่เกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องในการตัดสินใจ relevant or irrelevant cost ซึ่งตรงนี้ครับเราต้องมาดูก่อนนะว่าเช่นตัวอย่างง่ายๆเราว่าเช่นตอนนี้เราไม่ผลิตอยู่ not produce แล้วจะเปลี่ยนเป็น produce ดีไหมตัวอย่างของต้นทุนที่มันหลีกเลี่ยงได้คืออะไรครับอย่างเช่น variable cost อย่างนี้จะเกิดขึ้นถูกไหมซึ่งตรงเนี้ยเขาเรียกว่าเป็น avoidable cost คือเป็นต้นทุนที่หลีกเลี่ยงได้ความหมายคือถ้าเราไม่ผลิตของอย่างนี้ขอไปครับถ้าเราไม่เลือกทางนี้แล้วเลือกทางอื่นเนี่ยต้นทุนนี้จะหายไปอันนี้เป็น avoidable เนาะซึ่ง avoidable ก็ถือว่าเป็น relevant cost โอเคนะครับแต่ทีนี้ตัว variable cost เนี่ย
ไม่มีปัญหาแต่ fixed cost นะครับบางตัวอาจจะเป็น relevant ขอไปครับบางตัวอาจจะเป็น avoidable ก็ได้บางตัวอาจจะเป็น unavoidable ก็ได้อันนี้ต้องดูเนาะใช่ไหมครับเราสังเกตหลักง่ายๆอย่างนี้ครับว่าส่วนมากถ้าเป็นพวกที่มันแบบโดยตรงเลยอ่ะเขาจะ avoidable แต่ถ้าพวกที่มันปันส่วนมา allocation เนี่ยส่วนมากไม่ค่อยส่วนมากมันมักจะ unavoidable โอเคนะครับอันนี้เก็ตเนาะเพราะฉะนั้นอะไรครับต้นทุนที่เกี่ยวข้องในการตัดสินใจคือต้นทุนที่ทำไมครับมันทำให้มันต่างกันนะสมมุติว่าเราบอกว่าเฮ้ยฉันทำ2 วิธีเนี้ยวิธีแรกใช้ต้นทุน100วิธีที่2ก็100อย่างเงี้ยก็คือถือว่ามันก็ไม่ต้องคิดก็ได้ถูกไหมครับถ้าอย่างนี้ก็คือมันเหมือนกันไม่ต้องมานั่งเสียเวลาคิดแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันต่างกันเมื่อนั้นแหละครับมันคือ relevant cost เนาะเพราะฉะนั้น avoidable cost จึงถือเป็น relevant cost ส่วน unavoidable ก็ถือเป็น irrelevant cost โอเคนะครับทีนี้ก็มาดูเคสกันเนาะเคส1เนี่ยก็คืออะไรครับ add or drop เนาะอันเนี้ยก็เหมือนเดิม net benefit ว่าเฮ้ยฉันมี cost เท่าไหร่ benefit เท่าไหร่ซึ่ง net benefit เนี่ยเราจะใช้ได้กับเกือบทุกเคสเลยยกเว้นเคส4ที่เป็นเรื่องของ constraint ถูกไหมครับอันนั้นเคสเดียวที่ใช้ไม่ได้ที่เหลือใช้ได้หมดเลยเนาะตรงนี้ก็อย่างที่บอกเนาะเนื่องจากว่าต้นทุนทุกตัวของเราครับมันไม่ใช่ avoidable ถ้าเราเป็น avoidable หมดเนี่ยเราก็ไม่ต้องมานั่งเรียนบทนี้ถูกไหมครับเราก็ต้องแยกนะว่าพวกต้นทุนที่เกี่ยวข้องในการตัดสินใจเนี่ย cost กับ benefit เนี่ยพวกนี้เป็น avoidable ทั้งหมดใช่ไหมครับอย่างอันเนี้ยถ้าเรา drop แผนก A ไปเนาะ cost คือเราจะหายยอดขายไป300แต่เราเซฟ VC ได้200แล้วเราเซฟ avoidable fixed cost ได้50เนาะส่วน unavoidable อีก450เนี่ยมันยังคงอยู่ไม่ว่าเราจะดรอปหรือไม่ดรอปก็ตามใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแปลว่า net benefit เราติดลบ50ถูกไหมแสดงว่าอย่างนี้ก็ไม่ควรที่จะ drop นะครับและเราบอกแล้วสามารถที่จะมองรวมตัวนี้รวบเป็นอันเดียวกันได้นะครับมองเป็น CM ได้เลยว่าตัวนี้ CM ลบลง100เนาะอย่างนี้ก็จะเร็วกว่าเนาะนี่ไม่มีอะไรมากคือโลจิกของแต่ละเคสครับมันค่อนข้างคล้ายๆกันเนาะอย่างเช่นเคสนี้ก็เหมือนกัน make or buy เนี่ยนะครับ unit product cost คือ30ถ้าเราผลิตเองต้นทุนต่อหน่วยคือ30ถ้าไปซื้อ20บาทต่อหน่วยเนาะแต่ในตรงนี้เราต้องมาแยกต้นทุนก่อนว่าเฮ้ยต้นทุนที่มัน avoidable มีกี่เท่าไหร่ครับปรากฏว่าเราแยกมาแล้วเนาะมันมี16บวก2คือ18แสดงว่า benefit เราคือเราเซฟต้นทุนได้18แต่คอสเราที่ต้องไปซื้อคือ20แสดงว่าอย่างเงี้ย net benefit ก็ติดลบถูกไหมครับอย่างนี้แปลว่าอะไรครับควรจะทำต่อเนาะไม่ควรจะไปซื้อเนี่ยครับอย่างเงี้ยเห็นประโยชน์เนาะของการจำแนกว่าเป็น avoidable หรือ unavoidable cost นะครับไม่ต้องย้ายก็ได้โอเคทีนี้เคสต่อมาครับ special order เนาะก็คือลูกค้ามาขอซื้อสินค้าเราในราคาที่เป็นล็อตใหญ่ในราคาที่อาจจะต่ำกว่าบางทีต่ำกว่าทุนด้วยซ้ำนะครับอย่างเคสเนี่ยขอซื้อในราคาที่เท่าทุนเลยแต่ตรงเนี้ยตราบใดก็ตามที่เรายังมี CM อยู่เนาะแล้วเราก็มีกำลังการผลิตเหลือ idle capacity อย่างเงี้ยเราควรที่จะรับถูกไหมครับเพราะว่าทำไมครับถ้ามี CM อยู่แปลว่าเรายังได้กำไรอยู่ถูกไหมอันนี้ประการแรกประการที่2ก็คือเราไม่เสียโอกาสพูดง่ายว่าเราไม่มี opportunity cost ในการที่เราต้องเสียลูกค้าคนอื่นไปเพราะว่าเห็นไหมครับกำลังการผลิตเรายังมีเหลือเพียงพออยู่เนาะเพราะเขาสั่งมา100หน่วยใช่ไหมครับเรามีกำลังการผลิตเหลือต้อง190เนี่ยเพราะฉะนั้นวิธีนี้สามารถทำได้เนาะคือรับก็ต่อเมื่อเรามี CM แล้วก็มีกำลังการผลิตเหลือแต่ถ้ามันไม่มีกำลังการผลิตเหลือหรือมันไม่พอเนี่ยมันจะต้องมีเรื่อง opportunity cost ที่ต้องนั่งคิดอีกว่าเฮ้ยฉันต้องเสีย CM จากลูกค้าอื่นเท่าไหร่นะครับอันนั้นก็จะซับซ้อนขึ้นไปอีกแต่วิชานี้เราอาจจะไม่ได้จริงๆก็มองลึกได้แหละแต่ว่าในเทคบุ๊กเขามองแค่นี้ถูกไหมครับพูดแค่กรณีเดียวกรณีที่ว่าทุกอย่างมันลงตัวหมดเนาะโอเคอันนี้ตามทันนะครับรับก็ต่อเมื่ออะไรครับยังมี CM อยู่เนาะอันนี้เงื่อนไขเงื่อนไขเราย้ำเลยเนาะว่าให้ดูที่อะไรครับ CM per constraint เนาะในกรณีที่เราไม่สามารถจะ cover demand ได้ทั้งหมดว่าลูกค้าเนี่ยขอไปครับเราต้องดูว่าอันไหน CM per constraint มากสุดก็ให้ผลิตอันนั้นก่อนถูกไหมครับแล้วก็บอกแล้วว่าถ้าเราอยากต้องการจะ cover demand ลูกค้าทั้งหมดเนี่ยแล้วเราไปจ้างเพิ่มหรือก็ตามแต่เนี่ยราคาที่เราจะรับได้เนี่ยแม็กสุดเนี่ยต้องไม่เกิน CM per constraint ถ้าเกินเราก็ไม่ต้องไปจ้างเพิ่มนะครับก็ผลิตแค่นี้เหมือนเดิมไปโอเค
Joint Product by Product หลักการเหมือนกันนะครับผลิตขายตอนนี้ที่ Split Off Point เลยหรือว่าผลิตต่อไปก็ต้องดูนะครับว่าถ้าเราผลิตต่อเนาะต้นทุนคือต้นทุนส่วนเพิ่มขึ้นมาตรงนี้20ขณะที่ Benefit คืออะไรครับ Benefit คือมูลค่าขายได้ที่เพิ่มขึ้น50เนาะสังเกตนะว่า Joint Cost ที่เราบอกแล้วไม่เห็นเกี่ยวข้องในการที่เรามานั่งคิดเลยแสดงว่า Joint Cost ถือเป็น irrelevant cost อีกตัวหนึ่งเนาะมันแทบจะคล้ายๆซังคอร์สเลยแทบจะคล้ายกันเลยนะครับโอเคเนาะอันนี้เรื่อง by Joint ก็เรียนมาแล้วในบัญชีต้นทุนถูกไหมครับถ้าจำกันได้ตัวเสริมมี2ตัวเนาะก็แค่ว่าเราจะตั้งราคาเท่าไหร่ดีจาก product costing พูดง่ายว่าตรงนี้เราต้องการหาว่าฉันจะมาอัพราคาเท่าไหร่ให้ได้กำไรตามที่ต้องการเนาะซึ่งหลักการตรงนี้มันไม่ยากนะครับแค่ว่าโอเคตอนนี้ราคาเรา based on product cost ถูกไหมว่าเราอยากรู้ว่าเฮ้ยฉันต้องมาอัพราคากี่เปอร์เซ็นต์จาก product cost เนี่ยก็แค่ดูว่าเราต้องอันดับแรกก่อนเราต้อง cover ตัว S&A ให้หมดก่อนใช่ไหมครับพวกนี้เป็น period cost cover พวกนี้เพื่อให้กำไรมันเป็นศูนย์เนาะเพราะถ้าเราไม่ cover พวกนี้กำไรมันก็ติดลบถูกไหมครับโอเค cover พวกนี้เสร็จปุ๊บค่อยไปดูว่ากำไรที่เรา require ที่เราต้องการเนี่ยคือเท่าไหร่นะครับเพราะงั้นเห็นไหมหลักการไม่ยากเลยหาเปอร์เซ็นต์ที่ mark up เท่าไหร่ทำได้แค่ว่าเอาตัวกำไรเนาะบวกกับตัว period cost แล้วก็หารด้วย total product cost แค่นั้นเองนะครับเราก็ได้ mark up เปอร์เซ็นต์ออกมาแล้วซึ่งตรงเนี้ยก็เหมาะกับกิจการที่ทำไมครับเป็น product leadership นะครับต้องการสร้าง product ที่แตกต่างนั่นแปลว่าเขาสามารถมี power ในการที่จะ mark up ราคาได้ตามที่ต้องการเนาะแต่อันเนี้ยเป็นด้านตรงข้ามกันบ้างว่าถ้าเขาเป็นอยู่ในตลาดแข่งขันสมบูรณ์ล่ะซึ่งตลาดเนี้ยยังไงซะเขาต้องตั้งราคาเท่ากันอยู่แล้วถ้าคนนึงดันไปขึ้นราคาตามเพอใจอย่างเงี้ยคนก็ไม่ซื้อของบริษัทนี้ถูกไหมครับเขาต้องหาว่าแล้วฉันจะทำยังไงให้ได้กำไรเพิ่มขึ้นเขาต้องมาทำโดยการลดต้นทุนคือ cost leadership นั่นเองเนาะสมมุติว่าโอเคที่บอกแล้วอันนี้ไม่มีอะไรเรารู้ price ก่อนแล้วเรารู้ว่าเราต้องการ profit เท่านี้ก็แค่หาว่า price ลบ profit เนี่ยได้ cost เนาะแสดงว่า cost เราห้ามเกินเท่านี้ถูกไหมครับถ้า cost เราเกินเท่านี้แสดงว่าไม่ได้แล้วนั่นแปลว่า cost นี้เป็น maximum แต่ถ้า cost ต่ำกว่านี้เราโอเคไหมโอเคฉันโอเคมากถูกไหมครับก็คือดูเนาะอันนี้เป็น maximum cost ที่มันจะเป็นไปได้ขอไปครับเป็น maximum cost ที่ต้องควบคุมเนาะให้มันไม่เกินถ้าเกินก็ไม่ดีแล้วแต่ถ้าต่ำกว่านี้ก็ยิ่งดีเลยโอเคนะครับอันนี้เป็นคร่าวๆนะของบท13ในเรื่องของการวิเคราะห์ผลต่างเนาะในการตัดสินใจต่างๆก็เป็นบทที่นำความรู้ทั้งหมดที่เราเรียนมาในบทก่อนๆหน้านี้นะครับโดยเฉพาะเรื่องต้นทุนเนี่ยมารวมเนาะคลิปนี้ก็ไม่รู้ว่าเราพูดพอไหวไม่เอ่ยนะครับรู้สึกว่าคลิปนี้เหมือนตัวเองพูดรัวๆยังไงไม่รู้นะครับเหมือนลวนๆนะอาจจะเป็นเพราะว่าอัดตอนเย็นด้วยเพิ่งกลับมาแล้วก็มานั่งอัดคลิปเลยเนาะยังไงก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับรวมถึงทุกท่านที่สนใจ รวมถึงทุกท่านที่สนใจด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครมีตรงไหนสงสัยนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์ถามได้เลยนะครับหรือตรงไหนมีผิดพลาดไปก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะติชมคอมเมนต์ได้เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมติดตามคลิปใหม่ของ J Boost Boy ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ